เอาละครับทุกคน ครับผม TB Take Off กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ครับ สถานการณ์มืดๆอย่างนี้ แคบๆอย่างนี้ ครับ เคริมอย่างนี้ เราอยู่ในรายการเล่าหลอนไหมวะเอาละครับวันนี้ ครับผม TB Take Off เรามีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ครับ เรื่องนี้ตอนนี้มีชื่อว่ากางเกงมือสองเรื่องมีอยู่ว่านะครับ เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่ขายของในตลาดนะครับเป็นเหมือนกับว่าไปรับของเข้ามาขายอีกทีนะครับก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองก็จะเป็นเสื้อมือสองที่เป็นกระสอบนะแล้วก็กางเกงมือสองที่เป็นกระสอบก็จะไปเหมาจากแบบเหมือนเป็นเรือที่นำเข้ามาหรือว่าเป็นพวกโกดังที่ว่าต้องไปเรียกเสื้อผ้ากันเองใช่ไหมฮะหรือไปประมูลมานะครับก็จะประมาณนี้นะคือโดยตัวเพื่อนเนี่ยก็จะเปิดร้านตามปกติแหละครับทีนี้มีอยู่วันหนึ่งมีของล็อตเนี่ยส่งมาจากประเทศมาเลเซียครับผมเพื่อนผมก็แบบไปดูหน่อยแล้วกันครับทีนี้นี่ก็คือว่าตอนที่เลือกไปเลือกมาเนี่ยก็ไปเอะใจอยู่ตัวหนึ่งครับกางเกงยีนรีวายสภาพดีมากอ่ะคืองงว่าทำไมไม่มีใครแย่งตัวนี้ไปเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยเวลาเขาไปลื้อของมือสองก็จะไปลุมกันเยอะมากนะครับแล้วก็เหมือนกับรีบแย่งสินค้าที่ตัวเองอยากจะเอาไปขายอะไรเงี้ยประเด็นคือกางเกงตัวนี้นะฮะเป็นรีวายริมแดงด้วยนะครับแบบสภาพนี่ใหม่มากอ่ะคือเพื่อนก็งงเฮ้ยหลุดมาได้ไงนะครับแล้วก็แบบทำไมคนอื่นเนี่ยไม่ขโมยแบบดึงออกไปก่อนวะนั่นน่ะสิก็เลยงงเพื่อนก็เลยแบบโชคดีนะได้ตัวนี้ไม่ขายเอาไปใส่เองครับยุคนั้นบอกเลย401ริมแดงเป็นอะไรที่สุดยอดของความเท่เลยนะครับรีวาย401ริมแดงนะครับบอกเลยว่ายุคนั้นนี่คือเด็ดทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าพอเพื่อนเอากลับมานะก็พยายามแบบซักของทุกอย่างเนี่ยที่เป็นมือสองจะเอาไปซักก่อนนะให้มันสะอาดนะเพื่อเอามาขายใช่ไหมทีนี้เนี่ยเพื่อนผมกางเกงตัวเนี้ยซักดีเป็นพิเศษเลยเอาไปซักแห้งเพราะกลัวว่ากางเกงมันจะสีซีดเนี่ยนึกออกไหมเพราะว่ายิ่งถนอมนะมันก็จะยิ่งสวยนะแล้วกางเกงยีนเนี่ยมันจะซีดเองโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องซักไงมันจะเป็นรอยยับไอ้สวยๆนะทีนี้ครับผมเพื่อนตั้งแต่ได้มาเนี่ยมีความรู้สึกแบบว่าอุ้ยดีจังเลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันมีความรู้สึกคึกเหิมเวลาใส่เฮ้ยเท่สวยแต่สิ่งที่ได้ตามกลับมานั่นก็คือนิสัยเพื่อนที่อารมณ์ร้อนมากขึ้นครับเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายโกรธง่ายโวยวายง่ายแบบคือนิดๆหน่อยๆเมื่อก่อนเพื่อนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเฮฮาปาร์ตี้มากเลยนะไม่มีแบบโวยวายไม่อะไรเลยแล้วก็แบบเอ้ยเพื่อนว่าไงว่าอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆโกรธอะไรสะกิดใจนิดเดียวโมโหโกรธเลยครับจนถึงเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่ไหวจนแฟนเขามาปรึกษาพวกเราว่าเฮ้ยพี่พรทำไมแฟนหนูโกรธแบบโกรธเป็นไฟเลยแล้วก็กางเกงตัวนี้ห้ามแตะด้วยนะครับแล้วแบบหนูจะไปซักก็ไม่ได้โกรธหนูด้วยด่าหนูด้วยว่าอย่ามายุ่งของกูอย่างนี้เลยฮะใช้คำหยาบด้วยใช้คำหยาบครับใช้คำหยาบแล้วก็ตอนที่แบบว่าเขาไม่อยู่บ้านเขาจะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะกางเกงตัวเนี้ยไปเก็บในที่ที่แบบเราไม่สามารถไปหยิบจับได้เลยก็คือเอาไปเก็บซ่อนอย่างดีเลยล็อกประตูตู้อะไรเรียบร้อยเลยแต่แฟนเขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่จะใส่เกือบทุกวันคนใส่กางเกงยีนไม่ใช่เรื่องแปลกนะแบบใส่ซ้ำไม่ซักมันเป็นเรื่องปกตินะแต่ยิ่งใส่ยิ่งก้าวร้าวมากขึ้นครับทีนี้เนี่ยแฟนเขาก็แบบเอะใจมีอยู่วันหนึ่งตอนที่เขาอาบน้ำแล้วเขาถอดเอาไว้เขาก็พยายามไปดูกางเกงว่าแบบทำไมถึงอะไรมากนักนะตอนที่กำลังจะไปหยิบกางเกงเขามีความรู้สึกว่าขนลุกมากเลยมีกลิ่นไม่ค่อยดีใจผู้หญิงนะคิดในใจแล้วนะกางเกงเหม็นแล้วไม่ซักใส่ไม่ซักเลยไม่ซักแล้วแหละด้วยความหวังดีจะเอาไปซักใช่ไหมจังหวะที่
หยิบกางเกงขึ้นมา ครับ แล้วล้วงกระเป๋าเพื่อจะเอาเศษอะไรออกดึงกระเป๋าขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็จะปริ้นขึ้นมาได้ใช่ไหมข้างในมียันอยู่ในกระเป๋าครับซึ่งมันไม่ใช่ยันที่เป็นกระดาษอยู่ไงเขียนอยู่บนตัวผ้าซึ่งมันเป็นยันอะไรก็ไม่รู้นะครับเขียนเป็นตัวอักษรแบบผมคนรู้มากเลยด้วยสีแดงครับผมอยู่ในกระเป๋าเลยครับซึ่งความหมายเราไม่รู้ไงว่าเป็นภาษาทางโน้นเนี่ยครับจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นภาษาทางโน้นด้วยไหมเพราะว่าเขียนแล้วเหมือนอ่านไม่ค่อยออกครับจังหวะที่ผู้หญิงเนี่ยออกมาแล้วเห็นผู้ชายออกมาพอดีครับครับผู้ชายเดินมาแล้วผลักผู้หญิงบอกอย่ามายุ่งของกูไปเลยอย่างนี้เลยครับแล้วแบบในมือผู้ชายนี่คือโกรธมากนะสั่นจนแฟนเขากลัวเพราะว่าแฟนเขาบอกมองตาเขม็งเหมือนจะบีบคอให้ได้เลยจนจังหวะนั้นคือแฟนกลัวมากแล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องไปครับเราไปปรึกษาพวกเราว่าเจอเรื่องแบบนี้พี่บอลทำไงดีพวกเราไม่รู้จะทำไงดีครับก็เลยไปปรึกษาพระนะครับว่าทำยังไงดีพระท่านก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับมันมองได้หลายมุมไม่รู้ว่าเป็นการเล่นคุณใส่จากทางฝั่งนู้นกับกางเกงตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าเจ้าของกางเกงคนเก่าเคยโดนอะไรมาบ้างไหมจากกางเกงตัวนี้ทางที่ดีนะควรเอากางเกงตัวนี้นะไปกำจัดนะครับทำวิธีทางไหนก็ได้มาเผาที่วัดก็ได้ทำพิธีเผาในวัดอะไรเงี้ยครับตอนนั้นนะครับก็แบบกังวลใจแล้วนะครับว่าจะทำยังไงดีแบบให้แฟนหลุดจากตรงนี้ได้เพราะว่าเขาอยู่ติดกางเกงตัวนี้มากครับวันนั้นเราก็เลยแบบวางแผนกันว่าเดี๋ยวพวกพี่จะเข้าไปแบบทำทีเป็นเล่นเกมกับมันแล้วเผลอนะครับก็เอากางเกงเข้าไปเลยคือปกติเวลามันอยู่บ้านมันก็ใส่กางเกงขาสั้นแหละแต่ว่ากางเกงยีนอยู่ใกล้ติดตัวตลอดติดตัวตลอดก็ถามแฟนว่าเวลาถามแฟนเขานะว่าเวลานอนเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเวลานอนมันจะร้อนนอนไม่ค่อยหลับทั้งที่เปิดแอร์นะครับแบบร้อนๆแต่ถามว่าไม่เห็นอะไรนะครับไม่เห็นอะไรทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องแบบแปลกประหลาดอย่างครับตอนที่เราจะไปเอากางเกงครับที่แบบไปชวนมันเล่นเกมมันเหมือนรู้เว้ยเหมือนรู้ว่าเราจะมาทำอะไรครับมันก็ไม่ยอมแบบให้พวกเราเข้าไปเล่นเกมเว้ยครับพวกผมก็เลยไม่ได้เล่นเกมนะก็เลยแบบต้องรอโอกาสอื่นแต่คืนนั้นครับตอนที่ผู้หญิงนอนผู้ชายได้ยินเสียงครับใต้เตียงแบบครับมันมีใครมาขูดอยู่ข้างล่างเตียงซึ่งเตียงหมอนนอนหลังได้ครับน้องก็ไม่กล้าแล้วเขาก็ได้ยินเสียงแบบแปลกๆทั้งคืนครับเคลียร์แบบเขาก็ไม่กล้านะว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณรู้อะไรไหมตอนที่เขาพึ่งเขาไม่อยู่ครับผู้ผมเข้ามาหาน้องเพราะน้องกลัวมากครับเราลองดูใต้เตียงพบว่าใต้เตียงเขียนยันแบบกระเป๋าแล้วมียันอยู่ในใต้เตียงด้วยเขียนอยู่ครับซึ่งเราไม่รู้ว่าใครมันเขียนเราสันนิษฐานว่าเพื่อนเขียนหรือเปล่าวะมันไม่รู้ตัวหรือเปล่าครับอันนี้แบบตอนที่ฟังครั้งแรกยังกันในหนังนั่นน่ะสิครับยังกันในหนังเลยแบบเฮ้ยบ้าไปแล้วมันจริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ประมาณว่าทำไงดีเอากางเกงไปเผาเลยไหมไปวัดเลยจังหวะนั้นมันไม่อยู่พอดีครับแล้วไม่เข้าใจว่าวันนั้นทำไมถึงลืมกางเกงไว้ครับไม่ได้ใส่ตัวนี้ไปหรืออาจจะลงไปซื้อข้าวข้างล่างผมจำไม่ได้แล้วครับแล้วก็เอาตัวกางเกงตัวนี้ไปวัดครับเชื่อไหมว่าตอนที่ไปวัดเรารีบให้หลวงพ่อจัดการนะหลวงพ่อบอกว่านี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะเราต้องกำจัดกางเกงตัวนี้ทิ้งนะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเสน่ห์จันไรไม่ดีครับท่านก็พาไปทำพิธีแล้วโยนกางเกงเนี่ยไปในเมนนะเพื่อจะเผาเลยครับแต่เชื่อไหมมันตามมาถูกได้ไงก็ไม่รู้ครับแต่จังหวะนั้นคือเริ่มเผาแล้วครับเริ่มเผาแล้วครับสักพักนึงมันจะขึ้นมาแบบมันจะแบบเอาเรื่องแล้วถือไม้มาแล้วด้วยนะชักกลิ้งตกมาเลยไปเลยเพราะว่ากางเกงเผาแล้วก็ได้ยินเสียงแบบเสียงในตัวเมนดังแบบเหมือนเสียงแบบเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยเสียงเหมือนเปรี้ยเหมือนเสียงไม้ทั้งที่ไม่มีไม้นึกออกไหมมีแต่กางเกงใช่ไหมมีแต่กางเกงมันจะแบบเปรี้ยเนี่ยมันแบบอย่างเงี้ยครับแล้วค่อยๆเสียงก็หายไปครับ
แล้วเพื่อนก็ได้สติขึ้นมาประมาณสักพักเลยอ่ะ ครับ เพื่อนจำอะไรไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้นครับประมาณเนี้ยเรื่องมันประมาณนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยแล้วถามเพื่อนว่ารู้ไหมเนี่ยที่ใต้เตียงเป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้เรื่องแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยอำกันหรือเปล่าผมไม่ได้อำเป็นอย่างนี้จริงครับเขาบอกว่าเอ้ยไม่จริงเหมือนในหนังเลยอย่ามานะเรายังคิดว่าเหมือนในหนังเลยครับแล้วรอยนั้นอะจำได้ว่าตอนที่เป็นลบครั้งแรกครับอีกวันลอยกลับมาเครียดเป็นเดิมอันนี้คือตอนยังไม่เผาแต่พอเผาไปแล้วเรื่องนี้ก็จบกันแต่ว่าไม่ใช่เผาธรรมดานะครับก็คือหลวงพ่อมีการบริบูรณ์คาถาไปด้วยครับเรื่องก็มีแค่นี้แหละครับมันก็เป็นอะไรที่แบบไม่รู้ที่มาที่ไปนะน่ากลัวนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องคุณไสยหรือเป็นเรื่องของวิญญาณหรือเป็นเรื่องของการแช่งอะไรก็ไม่รู้ครับแต่พระท่านบอกว่าต้องรีบทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเรื่องก็จะประมาณนี้ครับผมคือผมไม่ได้บอกนะว่าของมือสองมันจะเป็นอย่างนี้หมดทุกคนนะครับอันนี้ผมบอกก็ว่าของมือสองดีทุกอย่างนะเอามาใช้ต่อได้เขาเอามาทรงมาซักอะไรก็ใช้ต่อได้เพียงแต่ว่าดูสักนิดครับเสื้อผ้ามีการทำสัญลักษณ์อะไรแปลกๆไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเผื่อไว้นะแค่เผื่อไว้ถ้าอย่างอื่นปกติดีผมว่าไม่น่าจะมีอะไรนะก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับของมือสองมาเล่าสู่กันฟังได้เหมือนกันนะครับแล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไงมาติดตามกันต่อไปนะครับครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับฝันดีครับทุกคนสวัสดีครับ